บริษัท Modern Cleaning ความสะอาดนะครับแบบครบวงจรแม่บ้านรายชั่วโมงแม่บ้านรายวันรายเดือนแล้วก็สำนักงานเอกชนหรือภาครัฐโปรเจกต์เนี้ยครับที่เราจะระดมทุนของนักลงทุนเข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของพัฒนาทีม Big Cleaning นะครับทุนกับทางดีลไปก็คือมูลค่าประมาณสัก2 ล้านบาทก็จะนำไปในซื้อส่วนของเครื่องจักรนะครับที่เป็นเครื่องจักรเครื่องมือหนักนะครับพัฒนาบุคลากรแล้วก็ส่งเสริมในส่วนของทีมการตลาดนะครับระบบหลังบ้านของเรานั่นเองครับ